สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับเอกธนันท์ เกษรบัวครับวันนี้ก็กลับมาคุยกันต่อเรื่อง Airbnb Talk ครับซึ่งวันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่องการถ่ายรูปซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเคยในวิดีโอที่แล้วว่ามันเป็นเรื่องหลักแล้วก็เรื่องใหญ่เลยทีเดียวซึ่งมันคงจะต้องมีวิดีโอของมันเองวันนี้ผมก็จะมาคุยกับเพื่อนๆครับว่าโอเคเพื่อนๆมีห้องแล้วเพื่อนๆจัดห้องให้มันดูดีเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่เกือบจะที่สุด ก็คือเราจะต้องมีรูปที่ดูดีน่าดึงดูดนั่นเอง ซึ่งการถ่ายรูปห้อง Airbnb เนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น5ขั้นตอนหลักๆแล้วกันนะฮะกับการถ่ายรูปห้อง B&B ให้ดูดีที่สุด และผมจะคุยแบบง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำเอง โดยเป็นการถ่ายรูปโดยใช้กล้องมือถือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยแหละเอาง่ายๆเลย โดยที่เราไม่ได้แบบไปจ้างมืออาชีพมาเราอยากจะลองถ่ายรูปของเราด้วยตัวเราเอง โดยใช้กล้องมือถือของเรา ก็มี5ขั้นตอนหลักๆตามนี้ครับขั้นแรกเลยที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการตั้งค่าของกล้องของเรา การตั้งค่ากล้องในการถ่ายรูป Airbnb ต้องตั้งค่าแบบไหนบ้าง ก็แบ่งเป็น3อย่างครับ อย่างแรกก็คือเราต้องตั้งให้มันเป็นมุมกว้าง ซึ่งมุมกว้างหมายความว่าอะไรของผมเนี่ยใช้ iPhone การตั้งค่ากล้องเนี่ยมันจะสามารถเลือกได้ให้มีการซูมเป็น 0.5 เท่าของปกติ ซึ่งมันเขาเรียกว่าเป็น wide angle เป็นการซูมมุมกว้าง ซึ่งมันจะทำให้รูปเนี่ยดูใหญ่กว่าปกติ ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับการถ่าย Airbnb เพราะมันจะทำให้เราสามารถทำให้ห้องมันดูใหญ่กว่าปกติได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆกล้องเพื่อนๆสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าโหมด landscape wide angle หรือสามารถซูมเอามากกว่า1เท่าปกติได้เนี่ยนั่นก็เป็นเรื่องที่1ที่เพื่อนๆควรจะทำครับอย่างที่2ก็คือการตั้งค่าความสว่างอันนี้แล้วแต่กล้องของแต่ละอันครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆกดเข้าไปในหน้าจอของมือถือเพื่อนๆระหว่างที่อยู่ในโหมดถ่ายรูปอยู่เนี่ยแล้วก็เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงเนี่ยมันก็จะสามารถปรับความสว่างให้มันสว่างมากขึ้นหรือน้อยลงได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายรูปห้อง Airbnb เนี่ยเราอยากให้ห้องมันดูสว่างใช่ไหมฮะคนส่วนใหญ่เขาจะชอบห้องที่มันดูสว่างมากกว่าห้องที่ดูมืดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมปรับให้มันสว่างเนี่ยผมจะคำนึงอยู่2จุดแรกก็คือจุดที่มันสว่างที่สุดผมไม่อยากให้จุดที่สว่างที่สุดเนี่ยสว่างเกินไปเพราะถ้าเกิดผมเลื่อนให้มันเลื่อนเป็นสุดเลยมันอาจจะมีบางจุดที่มันสว่างอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันก็สว่างเกินไปแล้วกลายเป็นสีขาวฟ้าไปเลยมองไม่เห็นดีเทลว่ามันคืออะไรอันนั้นก็คือสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมันจะสว่างเกินไปเขาเรียกว่า over exposure เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกให้มันสว่างแต่คือไม่สว่างจนเกินไปจนมีจุดที่ over exposure อีกจุดหนึ่งที่ผมจะ consider ก็คือจุดที่มันมืดอยู่แล้วจุดนั้นเนี่ยผมก็ไม่อยากให้มัน under exposure ว่ามืดเกินไปจนมองไม่เห็นอะไรผมก็อยากให้มันปรับให้ทั้งภาพมันสว่างขึ้นมาเพื่อที่จุดที่มันมืดๆเนี่ยเราสามารถเห็นดีเทลมากขึ้นมาว่าโอเคตรงนั้นมันคืออะไรมีดีเทลอะไรบ้างใช่ไหมครับนั่นก็คือเรื่องที่2ค่าความสว่างให้มันไม่สว่างมากเกินไปแล้วก็ไม่สว่างน้อยเกินไปข้อที่3ก็คือการตั้งโทนสีครับการตั้งโทนสีก็สำคัญ เราไม่อยากให้ห้องเนี่ยมันดูฟ้าเกินไปหรือเหลืองเกินไปใช่ไหมครับเราอยากให้มันดูสว่างเป็นเหมือนกับไวท์ไบรท์ไวท์ซึ่งอันเนี้ยกล้องมือถือของแต่ละตัวก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเพื่อนๆก็อาจจะลองเลือกโหมดดูโหมดออโต้บ้างหรือจะเป็นโหมดนีออนไลท์บ้างแต่ประเด็นก็คือแสงหรือสีของภาพเนี่ยมันควรจะเป็นแสงที่ดูเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็สว่างแบบไวท์ไลท์ นั่นก็คือการตั้งค่าเบื้องต้นสำหรับการถ่ายรูป Airbnb โดยใช้มือถือของเรา อย่างที่2ที่ผมจะพูดถึงก็คือตำแหน่งของกล้องครับตำแหน่งของกล้องเนี่ยปกติเพื่อนๆถ้าเกิดถ่ายรูปปกติเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเอากล้องขึ้นมาอยู่บนระดับสายตาใช่ไหมครับถ่ายรูปการทำอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เวลาถ่ายรูปห้องเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นมุมก้มเพราะว่าของส่วนใหญ่ในห้องเนี่ยมันจะต่ำกว่าเราอย่างเตียงโซฟาเก้าอี้อะไรต่างๆเนี่ยมันเราต้องก้มหน้าลงไปดูใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่จะดู professional กว่านั้นเนี่ยก็คือประมาณสูงจากพื้นประมาณ 1.5 เมตรซึ่งอย่างผมถ้าเป็นสูงเนี่ยผมก็จะถ่ายประมาณนี้ประมาณหน้าอกผมและแทนที่จะต้องก้มหรือเงยเนี่ยเทคนิคก็คือเราให้มันขนานกับพื้นเลยขนานกับพื้นอยู่ประมาณ 1.5 เมตรเหนือขึ้นมาจากพื้นนะแล้วก็ถ่ายมันจะทำให้รูปเนี่ยดูกว้างแล้วก็ดูขนาน
เป็นเส้นตรงต่างๆไม่ใช่มุมก้มไม่ใช่มุมเงยซึ่งภาพรูปของเราเนี่ยก็จะดู professional มากกว่าการที่เราถ่ายจากยืนปกติสูงแล้วก็ถ่ายจากระดับตานั่นก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งของตำแหน่งของกล้องนะฮะอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตำแหน่งของกล้องก็คือตำแหน่งของกล้องควรจะอยู่ตรงไหนผมมองว่าเราก็ควรจะยืนอยู่ที่หัวมุมของห้องแต่ละห้องอย่างปกติหลักการของผมก็คือในรูปของผมเนี่ยผมก็จะยืนในห้องแต่ละห้องผมก็ต้องมีรูปอย่างน้อย1ทุกหัวมุมหรืออย่างน้อย2หรือ3หัวมุมของห้องนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถ่ายจาก2หรือ3หัวมุมเนี่ยเราก็จะเห็นจากมุมหนึ่งถ่ายไปอีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นนะมุมนี้ด้านนี้ยังไงแล้วก็ถ่ายมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นด้านนี้ยังไงถ้าถ่ายอีกมุมหนึ่งกลับมาเราก็จะเห็นทุกด้านรอบกันรอบห้องว่าในห้องหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นก็คือตำแหน่งของกล้องมันก็ควรจะอยู่ในหัวมุมหรือถ้าเกิดห้องอาจจะใหญ่ไม่จำเป็นต้องถ่ายจากหัวมุมอีกจุดหนึ่งก็คือถ่ายจากกลางห้องก็คืออาจจะริมผนังเนี่ยแหละแต่ว่าตรงกลางแล้วก็ถ่ายไปที่กำแพงอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดมันมีระยะที่กว้างพอที่ทำให้รูปมันออกมาดูดีซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นจุดโซฟาตั้งดูทีวีซึ่งถ้าเกิดมันไกลพอแล้วก็อาจจะเอากล้องวางไว้ติดกำแพงฝั่งหนึ่งตรงข้ามทีวีแล้วก็ถ่ายไปแล้วก็จะเห็นทีวีอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นมุมกว้างมองเหมือนกับที่แขกเขาจะสามารถจินตนาการได้ว่าเวลาเขานั่งมองทีวีเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นจะมีอะไรบ้างซึ่งก็ต่อเนื่องไปยังข้อที่3นั่นก็คือองค์ประกอบของภาพหรือ composition ครับองค์ประกอบของภาพคืออะไรก็คือเราควรจะคำนึงครับว่าในรูปของเราที่เราจะถ่ายเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างแล้วหลักการของผมเลยเนี่ยทุกสิ่งที่อยู่ในรูปเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่สำคัญคือมันควรจะมีนัยสำคัญที่เป็นเหตุผลว่าเราอยากจะให้มันอยู่ในรูปนั้นเพราะอะไรครับตำแหน่งของรูปโอเคเราอาจจะถ่ายจากหัวมุมนึงไปหัวมุมนึงเราจะถ่ายจากกลางกำแพงหนึ่งไปอีกกลางกำแพงหนึ่งแล้วแต่ว่าห้องมันหน้าตายังไงแล้วเราควรจะวางตำแหน่งกล้องตรงไหนบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะคิดว่าโอเคหลังจากเรากดถ่ายแล้วเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในรูปบ้างแล้วสิ่งพวกนั้นเนี่ยมันจำเป็นไหมที่ต้องอยู่ในรูปสิ่งที่ไม่จำเป็นอยู่ในรูปมีอะไรบ้างอาจจะถ้าเกิดเราวางกล้องแล้วถ่ายแล้วมันอาจจะมีขอบประตูหรือขอบกำแพงที่มันบังอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งมุมซ้ายของรูปหรือว่าล่างขวาของรูปอาจจะมีขอบโซฟาซึ่งคนดูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่มันอาจจะแบบมากะกลางๆอยู่ในรูปสิ่งที่ผมแนะนำก็คือเราควรจะครอปหรือขยับรูปออกมาเพื่อที่ไม่เห็นสิ่งที่มัน distract หรือไม่จำเป็นเหล่านั้นในรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งที่อยู่ในรูปของเราเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่เราคิดแล้วตัดสินใจแล้วว่าโอเคทุกอย่างที่อยู่ในรูปคือสิ่งสำคัญที่เราต้องการจะโชว์ให้ลูกค้าของเราเห็นว่าห้องของเรามีอะไรบ้างนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง composition ที่เราจะต้องคำนึงว่าองค์ประกอบของภาพเนี่ยมันควรจะมีอะไรที่อยู่ในรูปบ้างเรื่องที่4ก็คือเวลาในการถ่ายครับเวลาในการถ่ายเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ทิศทางของห้องของเพื่อนๆด้วยว่าหันหน้าไปทางไหนถ้าเกิดเพื่อนๆถ่ายในเวลาอาจจะเช้าหรือเย็นซึ่งเป็นเวลาที่พระอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามาในห้องเนี่ยสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือมันอาจจะมีจุดที่สว่างมากเกินไปแล้วก็อาจจะมีเงาที่พระอาทิตย์เนี่ยมันทำให้เกิดขึ้นในห้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ดีที่ผมปกติผมถ่ายเนี่ยผมจะถ่ายในช่วงเวลาเที่ยงซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยมันอยู่บนหัวซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่สว่างที่สุดของวันและมันก็จะไม่มีแสงที่สาดเข้าไปในห้องที่ทำให้เกิดเงาหรือจุดที่สว่างมากเกินไปใช่ไหมครับเพราะนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ถ่ายง่ายที่สุดช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกเวลาถ่ายตอนเที่ยงเสร็จแล้วและอยากจะถ่ายภาพที่มันดูอาร์ตหน่อยอาจจะอยากให้ถ่ายให้มันภาพที่แบบมีเส้นแสงยิงลงมาที่ผนังหรืออาจจะมีเงาอะไรที่มันดูเก๋ๆที่มันอาจจะพาดกับเจกันหรือต้นไม้ต่างๆแล้วดูเป็นเงาที่มันทำให้สวยงามเพื่อนๆก็อาจจะถ่ายภาพที่ดูโปรเฟชชั่นอลไปแล้วชุดหนึ่งและภาพอีกชุดหนึ่งก็อาจจะภาพอาร์ตของห้องของเพื่อนๆที่ถ่ายสำหรับมีเงามีแสงแดดสาดส่องเข้าไปในห้องแต่เพื่อนๆก็ต้องคำนึงตรงนี้นิดนึงครับว่าคนที่เขาเข้ามาเขาอาจจะรู้สึกไหมว่าเอ๊ะห้องหลังนี้ดูทำไมแสงมันเยอะมันมีแดดเยอะมันจะทำให้ห้องร้อนหรือเปล่าอะไรต่างๆก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆลองคิดดูว่าการถ่ายภาพอาร์ตพวกนี้เนี่ยมันจะมีผลดีผลเสียในมุมมองของลูกค้ายังไงได้บ้าง
ส่วนเรื่องสุดท้ายในการถ่ายรูป Airbnb ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ Detail Shot ครับอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้4ข้อเนี่ยผมพูดในเรื่องการถ่ายรูปห้องโดยปกติเหมือนการถ่ายรูปอสังหาทั่วไปที่จะต้องเห็นทุกมุมเห็นมุมกว้างทำให้ภาพมันดูสว่างๆอะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่ Airbnb แตกต่างกับการถ่ายรูปอสังหาทั่วไปก็คือเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เห็นห้องอย่างเดียวแต่เขาอยากจะเห็นด้วยว่าในห้องเนี่ยคุณมี amenity อะไรมีฟีเจอร์อะไรมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เขาสามารถใช้ได้ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้อาจจะมีอะไรบ้างครับหนึ่งก็คืออาจจะมีบอร์ดเกมอาจจะมีหนังสือใช่ไหมครับเครื่องครัวอะไรต่างๆสบู่แชมพูอะไรต่างๆที่ถ้าเกิดเพื่อนๆเตรียมพร้อมสิ่งเหล่านี้ที่เป็นของมีคุณภาพเพื่อนๆก็อาจจะโชว์ให้เขาเห็นด้วยว่าเอ้ยคุณไม่ได้มาอยู่ในห้องเปล่าๆนะแต่ว่าห้องของเราเนี่ยมีของอะไรอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครบครันซึ่งนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะคำนึงในการใส่เข้าไปใน Airbnb ด้วยทีนี้จะถ่ายยังไงให้รูปของพวกนี้มันน่าสนใจครับผมจะชอบใช้เป็นโหมด Portrait Mode หรืออย่างหนึ่งก็คือการถ่ายเหมือนกับถ่ายบุคคลซึ่งข้อดีของการถ่ายโหมดนี้เนี่ยก็คือมันจะทำให้รูปเนี่ยหน้าชัดหลังเบลอหน้าชัดหลังเบลอเป็นยังไงข้อดีก็คือเราสามารถซูมอินเข้าไปในวัตถุที่เราต้องการจะถ่ายได้อย่างสมมุติผมอาจจะมีบอร์ดเกมอย่างเงี้ยผมก็สามารถซูมเข้าไปในบอร์ดเกมตั้งเอาไว้แล้วก็ข้างหลังก็อาจจะทำให้มันดูเบลอทำให้รูปมันก็จะดูชัดเจนว่าเราต้องการจะไฮไลท์ไอเทมตรงนี้ดูน่าสนใจมากขึ้นหรือถ้าดีกว่านั้นผมอาจจะแกะบอร์ดเกมออกมาแล้วก็เล่นเลยก็คือให้เห็นว่าแบบหน้าตาของบอร์ดเกมในการเล่นมันเป็นยังไงลูกค้าเขาสามารถจินตนาการได้ว่าอ๋อบอร์ดเกมมันน่าเล่นนะอะไรต่างๆทำให้ลูกค้าเห็นภาพและอยากเข้ามาอยู่กับเรามากขึ้นหรือเครื่องครัวอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำมันขวดซอสเราก็สามารถตั้งเข้าไปในครัวได้ว่าเรามีอุปกรณ์ครัวอุปกรณ์ทำกับข้าวอะไรบ้างให้เขาแทนที่จะถ่ายแบบเป็นแค่ถ่ายมุมก้มเข้าไปน่าเบื่อแล้วก็อาจจะถ่ายให้มันดูเหมือนเป็นอาร์ติสติกนิดนึงเราอาจจะตั้งขวดอะไรต่างๆตั้งกระทะตั้งตะหลวยเอาไว้แล้วก็ถ่ายแบบโหมด Portrait เนี่ยให้มันดูชัดหลังเบลอให้เขาเห็นว่าแบบอ๋อการทำอาหารจัดวางให้มันเหมือนเรากำลังทำอาหารจริงๆให้เขาสามารถจินตนาการว่าการมาทำอาหารในห้องของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงได้บ้างก็นั่นก็เป็นเทคนิคถ่ายรูป Airbnb โดยใช้มือถือสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นและอยากจะลองทำ Airbnb ด้วยตัวเองนะครับส่วนเพื่อนคนไหนอยากจะจริงจังกับ Airbnb อยากจะให้ผม manage ห้องของเพื่อนๆให้หรือว่าอยากจะแค่มาคุยกันในเรื่อง Airbnb ต่างๆก็เข้ามาคุยกันได้ครับดูลิงก์ใน description ผมมีลิงก์ให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาจองเวลาคุยกับผมได้อยู่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยขอบคุณครับ